ยาวสวัสดีครับสมัยก่อนยาววันนี้ออกหาปลาอะไรนะขึ้นน้อยๆมาเมื่อเช้าไปกระบี่เนี่ยไม่มีปลาที่ขาลงจากกระบี่เนี่ย
ระบี่ไม่ได้ปลาทั้งตัวไม่ได้วางเนี่ยเรือล่องใต้นั่นกูลำกันเรือล่องใต้มาจากกระบี่เหมือนกันบุกไปเมื่อเช้าด้วยกันพอไปถึงกระบี่ไปถึงมันไม่มีคลื่นแต่มันไม่มีปลาเนี่ยวิ่งหลบกันแล้วเขาว่าขึ้นใต้น้ำเขาว่าขึ้นย่อยขึ้นแบบเนี้ยขึ้นใต้น้ำเนี่ยกำลังวิ่งผ่านอ่าวแหลมล้านเนี่ยก็จะพ้นตรงนี้ไปก็ขึ้นมันตกก็ตรงนี้ต้นเสาไว้แล้วมาด้วยแล้วฟันกันแล้วมาด้วยเดี๋ยวฟันกันแล้วดูแซงไปแล้วเราใต้แซงไปแล้วตัวเล็กฝนมาไปแต่มันเป็นโหลนะเป็นคลื่นใหญ่เป็นคลื่นใต้น้ำมาเนี่ยเรือฟัดกระปุงลิงหมดแล้วมันไม่มีฝนล่ะมันมีแต่ลมมันเป็นคลื่นใหญ่ลมมาแล้วไม่ครึ่งได้ตีก็มาในเรือพัดปงเลงมาแล้วเวลาวันเช้าก็เจอเนี่ยขาลมก็เจอพอไปถึงกระบี่แล้วพอไม่มีปลาเนี่ยขาลมมันโดนอีกแล้วเนี่ยอย่างว่าแล้วเราทำมากินในทะเลนะบ้างใหญ่ไพศาล
เข้าไปในหาดในทะเลนั่นมั่วไปแล้วพี่น้องนะพายุยามลมเนี่ยเดือน7 เดือน 8เนี่ยเดือนเนี่ยไป7 เดือน 8 เดือน 9เดือนไปเนี่ยฝนเป็นยั่วที่ฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยถึงยามนี้แล้วพายุมันลมยามโดยอย่างนี้ทุกปีนะที่มันสงบไปวัน2 วันบางทีก็เป็นมาก็ต้องเงาอะเราก็วิ่งเรียบฝั่งเนี่ยไม่ได้ออกจากไปไกลเท่าไหร่เรียบฝั่งเลยเนี่ยไม่ไปไกลไม่ได้เรียบไปเรื่อยข้างหลังลูกปืนหมดแล้วฝน